How do you pronounce this place? Enco. Enco. คลิปนี้เรายังคงอยู่กันที่เปรูพาทุกคนไปย้อนรอยวิถีของชาวอินคาสัมผัสเรื่องราวประวัติศาสตร์ใน2ที่หลักๆคือคุสโกและซาเคร็ดวาลลีย์เป็นทริปที่มาถ่ายรูปกับหินเยอะที่สุดเป็นทริปที่มาถ่ายรูปกับหินเยอะที่สุดเราจะได้ไปดูสิ่งก่อสร้างของชาวอินคาที่ปัจจุบันยังไม่มีเทคโนโลยีไหนทำได้หรือใครสามารถรู้ได้ว่าเขาทำยังไงบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนี่คือ ไม่นี่คือ import มาจากเมืองไทย หรือไม่ก็ export ไปที่เมืองไทยเปรูกับเมืองไทยนี่มันเหมือนเพื่อนบ้านกันคนละซีกโลกเนาะแต่ดูอันนี้มันเหมือนย่ามเมืองไทยอ่ะโซแฮปปี้กราโนล่าไบต์ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีโซเดียมพกง่ายกินเพลินจนหยุดไม่อยู่สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคนสแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy เช้านี้ที่คุสโกค่ะวันนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วหลังจากที่เมื่อวานสลบไปเลยเพราะว่ามันสูงแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยอยากจะนอนพักภารกิจวันนี้นะคะเราก็จะอยู่แถวรอบๆในเมืองนี่แหละฟ้าใสเลยทุกคนตอนแรกคือดูพยากรณ์ว่ามันกลุ่มมีมากพี่เพชรแต่งตัวอย่างเงี้ยคือดูหนาวมากนะคือเมื่อกี้ออกมาคืองงเลยว่ามีคนใส่แค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแต่เรารู้สึกว่าเรายังมีความเย็นๆอยู่ก็ขออบอุ่นไว้ก่อนวันนี้เราก็จะตามหาซิตี้ทัวร์กันนะคะเพราะว่าอยากจะไปเที่ยวรอบๆในเมืองตรงนี้ดูว่ามีอะไรกันบ้างก่อนที่พรุ่งนี้เราจะนั่งเปรูเรลไปมาชูปิกชูตอนนี้ก็คือช้อปปิ้งทัวร์กันอยู่นะคะคือมาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องซื้อมาก่อนก็ได้ก็มาถามเขาแล้วเดี๋ยวคิดว่าเจ้าไหนแล้วแบบลองต่อราคาดูกันอีกทีเราถามเผื่อของวันนี้แล้วก็มาชูปิชูเรามีแล้วเพราะว่าเราต้องจองทิเก็ตเข้านอกนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาที่นี่มีเรนโบว์มอลล์ที่อย่างที่อยากไป70 and this one is 20 and the entrance has a man Kenko Puka Puka Raita Bombacha and the 70 so ก็คืออันนี้คือบวก90ตอนนี้คือช้อปปิ้งทัวร์มาได้อย่างเยอะเลยนะคะบางคนก็พยายามออฟเฟอร์ราคาที่ดีให้บางคน คือต่างกันแบบ5โซเลส10โซเลสก็คือ40 บาทต่อคนใช่ต่อคนอะไรเงี้ยมันน่าจะเหมือนเขาเอาเราไปพูรวมกับที่นึงแต่เนี่ยเหมือนเป็นในหน้ามากกว่าเนอะว่าใครอ่ะก็คือกำไรมากกว่ากำไรน้อยกว่าคือส่วนต่างแล้วว่าที่ต้องจองคือตั๋วขึ้นมาทูปิจูใช่ไฟอันนี้จองไปเลยใช่อันนี้คือจองไปก่อนเอาให้มันมีเพราะว่ามันมีลิมิตเนอะอันอื่นมันแบบมันหาได้อยู่แล้ว A few moments laterเราได้ทัวร์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วก็มีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยบ่ายนี้เราจะไปซิตี้ทัวร์กันและอีกทัวร์หนึ่งที่เราเลือกก็คือ Sacred Valley ซึ่งตอนแรกทุกคนเราตั้งใจว่าเราจะไป Rainbow Mountain นี่คือสิ่งที่เราแพลนมาตั้งแต่อยู่ไทยเลยว่าเราอยากไป Rainbow Mountain เพราะมันถ่ายรูปสวยแต่พอมาถึงที่นี่แล้วด้วยอะไรต่างๆด้วย vibe หลายๆอย่างเรารู้สึกว่า Sacred Valley น่าไปมากกว่ามีเรื่องราวมีหลายสถานที่ให้ไปมันมี history เยอะมี culture เยอะอะไรเงี้ยมีโอกาสค่อยมาใหม่เพราะว่าเราไม่สามารถเที่ยวได้ครบทุกอย่างอยู่แล้วใน1ครั้งนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทัวร์ตอนบ่ายโมงตอนนี้11โมงครึ่งสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือแลกเงินเพิ่มเพราะเราเอา US ดอลลาร์มาเงินโซเลสเราร่อยหล่อแล้วตอนนี้คืออยู่ตรงกลางเมืองเลยสวยมากเดี๋ยวจะแพนทุกคนดูวันนี้มีแสงแล้วพอดีเรามาถึงกลางคืนเมื่อวานก็มืดๆนะคะจะเป็นอีกวายหนึ่งตำรวจเยอะมากตรงกลางเมืองตอนนี้ระหว่างรอซิตี้ทัวร์เราก็เลยมาทัวร์กันเองแบบเดินในเมืองเนอะตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ12 angle stone ที่ทำมาตั้งแต่สมัยของชาวเผ่าอินคาก็คือหินตรงนี้ข้างๆเรานี่เนอะทุกวันนี้เราเห็นกำแพงที่มันเป็นกำแพงหินเยอะใช่ป่ะแต่ว่าหินน่ะมันจะไม่ได้เรียงตัวสวยงามเหมือนถ้าเรามองลงไปบนพื้นเนี่ยมันเป็นหินแล้วมันมีปูนหรือมีดินหรือมีอย่างอื่นแทรกอยู่เพื่อให้มันเป็นแผ่นแล้วเกาะกันได้แต่ถ้ามาดูบนกำแพงมันเป๊ะแบบเนี่ยคือด้วยแองเกิลต่างๆของเขาคือมันต่อกันพอดีในความที่แบบ irregular ของมันเนอะนี่เป็นไกด์ของเรานะคะเขามารับเราแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนตัวกลางนั่นแหละเหมือนที่เราบอกว่าเขาก็มารับแต่ละเอเจนซี่ไปเนอะรวมกันให้เต็มรถแล้วเข้าไปด้วยกันนั่นแหละวันนี้ไปทั้งหมด5ที่เนอะ How many people today?
18 people เขาบอกว่าน่ามี18 คนวันนี้นะคะ อากาศนี่เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเนอะ คือตอนนี้แบบเมฆมันเริ่มหายไป เมฆมาเริ่มไปใช่ก็แสบตาหน่อย Our bus. ๆอือฮึ Terminamos altura allá y tomamos el bus allá. Y en bus vamos a todos los sitios que están fuera de la ciudad. Then we go by bus to the other places away from Cusco City. เขาก็คือเป็นไบลิงกัวนะ คือที่เหลือเนี่ยสเปนิชหมดเลย แล้วก็เป็นพวกเราสองคนที่เขาจะพูดภาษาอังกฤษให้ฟังสต็อปแรกเขาบอกว่าให้เดินไปประมาณ2 บล็อกแล้วค่อยขึ้นรถแล้วไปที่จุดที่อยู่รอบๆคุสโกค่ะ They are making, they are building the most important temple of Americas in here. And the name of this place is Coricancha. Coricancha. คอริกันชา Coricancha. Coricancha means golden temple. Golden temple. This place was the most important temple of the Incas in all Americas. Now, it is 1,000 years ago. Nowadays, you have technology. How they are making this without the technology we have nowadays? คือตอนนี้เราก็อยู่ที่สต็อปแรกชื่อว่าคูริคันชานะคะแปลว่า Golden Temple ซึ่งก็เป็นปราสาทของชาวอินคาเนี่ยเป็นระยะเวลา1,000 กว่าปี ชาวสเปนนะคะที่เขามาเผยแพร่ศาสนามันเขามาโคโลเนียลสร้างอาณานิคมที่นี่ก็สร้างโบสถ์ทับเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นซานโตโดมิงโกนะคะตามคณะศาสนาที่เขามาที่นี่กันนี่ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในคือเขาก็ให้เราดูหินเนอะว่าวิทยาการของชาวอินคาเนี่ยมันคือหินกับหินจริงๆเขาใช้เหมือนค้อนหินในการสร้างขึ้นมาเนาะ สมัยที่อินคาสร้างไว้อะครับมันเนียนติดกันมากเลย หินทนหินจริงๆ จนเขาบอกว่ามันไม่มีแม้กระทั่งหมู่ที่จะขึ้น แต่ว่าถ้าเราไปดูอีกโซนหนึ่งที่เป็น เป็ แบ น บว่า ยุโรเปียนสร้าง เขาสร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าต่อเติมขึ้นมาเพื่อซ่อมแซมอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีโมมีรามีนุมีนี่มีขึ้นอะไรเงี้ยมีช่องว่างเนาะอีกอันนึงที่ตรงนี้เขามีให้ดูเมื่อกี้คือมันเป็นช่องเหมือนช่องแสงช่องลมอะที่มันตรงกันก็ง่ายๆคือเหมือนเวลาเราไปเดินปราสาทหินพนมรุ้งอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขา ช่องแสงที่มันเข้ามาเนาะ เราว่ามันคือเทคโนโลยีสไตล์เดียวกันหรือแบบอารยธรรมที่คล้ายคลึงกันมาก เราเรียกเขาว่าชนเผ่าอินคาแต่จริงๆมันคือชาวอินคาแหละเขาโตขึ้นมาเนี่ยอยู่ในเปรูกับชิลีเสร็จแล้วเนี่ยก็คือค่อยๆขยายอาณาจักรออกไปทางตะวันตกของทวีปอเมริกาแล้วเทมโปเนี่ยคือจริงๆเป็นเทมโปที่ใหญ่ที่สุดของอารยธรรมนี้มีซีวิววอร์เกิดขึ้นแล้วก็มีการรบกันไปรบกันมาเนี่ยสักพักหนึ่งก็มีสเปนเข้ามาด้วยสเปนก็ colonize ทีนี้เราก็จะเห็นว่าคนเปรูคนชิลีอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นศาสนาคริสต์เยอะ ใช่แล้วเมื่อกี้เขาก็บอกเสริมด้วยว่าคนญี่ปุ่นพยายามจะสร้างพีระมิดของตัวเองพอคนญี่ปุ่นมาที่เนี่ยพยายามจะมาวิทยาการกลับไปแต่ทำยังไงก็ทำไม่ได้สักที You see, Inca wall is so perfect. There is nothing between. yes amazing Because you can see only in front the walls. It happens in the inner joints, like okay. Lego, like the toy, male, female. it's like Lego Yes. So now we are gonna go next to this building behind, and we're gonna see a lot of stones of Incas that we found during the archaeological excavations. Because you know the Inca buildings were destroyed by the Spaniards, by the Catholic Church, and when you do archaeological excavations, you're gonna find many stones of Incas. And we have these stones next to this building as decoration for you to understand better. นี่นะคะก็จะเป็นหินที่เขาบอกว่าเมื่อกี้จากตรงเนี้ยเราเห็นแค่ด้านหน้าเนาะแต่ว่าข้างในอ่ะมันเป็นแบบนี้คล้ายๆเราต่อเลโก้ต่อเข้ากันได้อย่างพอดีอันนี้ก็จะเป็นคอริคันชาในสมัยก่อนเนาะเลเยอร์เขาก็จะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ห้องที่เราอยู่ก็คือเป็นเหมือนห้องเก็บของตรงนู้นตรงที่เขาอยู่นะคะเขาเหมือนใช้เก็บรูปปั้นรูปเคารพต่างๆ ที่ทำจากทองเทวรูปทำจากทองแล้วก็เงินซึ่งถ้าเวลามีงานเทศกาลเขาก็จะมาบอกไป For the fotitos, make couple of pictures, and then we continue. คือตรงบริเวณนี้ที่เรายืนอยู่ก็เป็นบริเวณที่เขาใช้จัดพิธีต่างๆเนอะที่เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ตรงนั้นที่เขาบอกว่าเป็นที่ที่เก็บเทวรูปเสร็จแล้วก็คือเอามาทำพิธีมีงานสังสรรค์ต่างๆอารมณ์เหมือนเป็นลานวัดแล้วกันถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆแต่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนข้างบนก็คือ Temple of the Sun Temple of the Moon แต่ว่าชาวคาทอลิกอ่ะเขาก็คือเหมือนเอาตรงนั้นออกไปหมดแล้วกลายเป็นสร้างโบสถ์ขึ้นมาแทน
ตามปฏิทินของชาวอินคานะคะเขาก็จะเริ่มปีใหม่วันที่ 21 จูน ส่วนถ้าเป็นตามสากลสมัยนี้ก็จะเป็นวันที่1 มกราเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแบบลายเพนติ้งของชาวยุโรปเนี่ยเข้ามาโคโลเนียลนะคะก็เพ้นทับไปเลยของที่โบราณสถานของชาวอินคาที่ปราสาทของเขาจริงมันก็รอบๆเหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะเหมือนจางไปแล้วตรงนี้เป็นส่วนที่เหมือนเขายังแบบเก็บรักษาไว้ให้เราเข้ามาได้ดูไกด์เขาก็บอกว่าชาวอินคาเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวจักรวาลมากเขาก็จะมีชื่อพระเจ้าเขาเมนกอดซึ่งเราจำไม่ได้เหมือนกันเป็นชื่อในภาษาของเขานะเขาก็ถามว่าแล้วเราล่ะคืออะไรอย่างเราเป็นคนพุทธนะก็ต้องบุตดาเลยเพราะมีที่เต้าค่ะตรงนี้เป็นส่วนที่คือถ้าดูตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกำแพงอีกแบบแล้วเนาะมันไม่ใช่หินชนหินแล้ว We can see here the representation of the Inca religion. In the Inca religion, everything is important. You can see here the Pachamama, the Mother Earth. We can see the constellations. We can see the lakes, the water, We can see the cup of the humanity. We can see the stars. We can see the moon. We can see the sun. So everything is important. But there is a main God who's creating everything. Viracocha. Viracocha. Yeah, as I told you, the creator of the universe. เขาก็เป็นกลุ่มคนนะคะที่ให้ความสำคัญกับธรรมชาติคือเขาเคารพธรรมชาติขอบคุณพระอาทิตย์ขอบคุณพระจันทร์ขอบคุณดวงดาวแม่น้ำทุกสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดโลกใบนี้ขึ้นมาต้องอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลนะคะบอกว่าทุกวันนี้เราไม่เคารพสิ่งเหล่านี้เลยเราทำลายมันก็เลยเกิด climate change ขึ้นมามันก็ make sense ดีนะหอมนะ กลิ่นแบบแอลกอฮอล์ต่างเขาบอกว่ามันเป็น traditional อินคาแบบโคคาก็กินได้แต่ว่ากินแล้วหัวใจจะเต้นแรงเรากินกาแฟ5 แก้วใช่เหมือนเราไม่ได้เกิดที่สูงขนาดนี้เนอะมันอาจจะดีกับเขาแต่กับเราอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นอันนี้เหมือนก็เป็นเหมือนที่เขาทำมาแล้วให้สูดเข้าไปแล้วเหมือนแบบออกซิเจนมันก็จะเข้าไปที่สมองกินอะไรอยู่จ้าก ระทงผ้าใบครับ อันนี้ไม่ได้ช่วยเรื่อง altitude แต่ช่วยเรื่องความหิว ถุงเล็กๆพกง่ายก็ แล้ว ใช่ ก็ เปล่า พลังงานเพราะว่ามันเหนื่อยเหมือนกันนะ ได้อะไรหวานๆเข้าไปกรุบๆกรอบๆไปตามเข้าไปต่อจ้ะบริเวณนี้ที่เรายืนอยู่นะคะตอนนี้เป็นโบสถ์คาทอลิกไปแล้วแต่ว่าก่อนอันนี้ก็คือ Temple of the Sun ความคาทอลิกก็จะเป็นแล้วเหมือนกันทุกที่นะเหมือนที่เราไปที่ลิมาหรือที่ต่างๆอิตาลีอะไรอย่างงี้ก็คือจะเป็นทางตรงยาวๆแล้วตรงด้านข้างก็จะเป็นรูปปั้นนักบุญต่างๆนะคะ Por ende nos arruinaría entonces que llueve, ¿no? ใช่คือมีตัว Entonces มุย hay que pedirnos, vayan con fe, vayan con positivismo, vayan sin brindis, lo van a hacer en quechua pidiéndose a la Pachamama y a los sapos para que tengan bonito día, para que no se enfermen, para que no les pase nada ถ้า malo, แบบ ¿sí? ยาแก้อักเสบแต่ตอน Exacto, เด็ก en ๆขี้เกียจ quechua, van a repetir. ไกลมาก อันนี้คือรถตู้เบนซ์จ้ะ ใช่ไซส์ที่เราขับที่ออสเตรเลียแล้วนะตอนนี้มาซื้อทิเก็ตกันแล้วนะคะก็คืออันเนี้ยก็จะรวมถึงซาเคนวาลีที่เราจะไป ใช่ 2-3 คือจริงเราใช้ไม่หมดนะที่เราใช้วันนี้คือแค่แถวนี้เองเสร็จแล้วไซเคเบอรี่ก็อีกนิดนึงคือมันรวมแบบหลายอย่างมากอันนี้130 โซ โซ เล เล ส สใช้ได้10 วัน คือเราว่ามันจะซื้อที่เดียวเลยก็ได้แต่สุดท้ายรวมมาแล้วจะแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ย How do you pronounce this place? Enco. คือเอ็งโค ตอนนี้มาอีกที่นะคะที่เมื่อกี้ถามเขาว่าออกเสียงว่าอะไรเอ็งโคเขาบอกหินที่นี่จะเป็นหินที่อ่อนกว่ามาชูปิกชูแล้วเขาก็พูดถึงการทำมัมมี่เนอะของคนเปรูคือเขาก็จะทำมัมมี่ในถ้ำโดยที่
เขาก็จะทำกับคนสำคัญเท่านั้นคือเพชรเคยไปดูมัมมี่เปรูเนี่ยที่นิวยอร์กเหมือนกันเขาก็มีการเอามัมมี่มา CT สแกนดูว่าข้างในมีอะไรทุกคนตรงนั้นน่าสนใจมาก Cusco City was a lake. When? 80 million years ago. 80 million years ago. Whoa. So Cusco was a lake. So all these rocky formations you see here under the water. under the water before So that's why we say sedimentary rock of marine origin. We found some fossils in these blocks of stones. Yeah. So the cave we see here was made by water. The Incas, they see the temperature of this place, so that's why they decided to carve all we can see here, also the table. อ๋อโอเค Vamos a pasar, let's go. โอเค So ตรงนี้เป็นบริเวณที่ทำ we มัมมี่ saw นะคะ Sakurda, remember, we saw this at the first place. They did ตรงนี้ all คือ for us. เป็นที่ทำมัมมี่แต่ว่าเขาจะให้ตัวมัมมี่อะ มา อยู่ใน This is just one อยู่ใน example. รูปโพซิชันของฟีทัสก็คือเป็นเด็กทารกก็คือขดอยู่ในนี้ บริเวณนี้นะคะ 18 ล้านปีที่แล้วเคยเป็นทะเลมาก่อน แล้วก็ชาวอินคาเขามาเจอเมื่อประมาณ 1,000 ปีที่แล้วแล้วบริเวณเนี้ยด้วยความที่มันอยู่ใต้น้ำมาก่อนเนอะหินพวกเนี้ยเขาก็บอกว่ามันมีที่มาจากหินที่อยู่ใต้ทะเล อุณหภูมิต่างๆมันจะค่อนข้างเย็น ฉะนั้นเขาเลยเลือกที่เนี่ยในการทำมัมมี่ที่เมื่อกี้เราเข้าไปดูเพราะว่าจะมีตรงที่เหมือนเป็นแท่นที่ทำตรงที่เหมือนเป็นที่จัดท่าให้เขาอยู่ในท่าของแบบเด็กทารกหรือว่าฟีตัส ที่เขาบอกว่าให้มาขดตัว ขด อ ตั ยู่ ว ในท่าทารกเนี่ยเพราะว่าเป็นการเชื่อเรื่องของ reincarnation อือฮึ กลับไปอยู่ใน อ้อมอก เขาเรียก ใน ท้อง แม่ ของเอิร์ธมาเตอร์เอิร์ธ เขาใช้เวลาในการทำมัมมี่ 70 70 วัน A few moments later. ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ ดูป้ายตอนนี้เราอยู่ที่ sexy woman ไม่ใช่ซักไซวะบัน อันนี้เป็นมุกที่ไกด์เขาคิดให้นะคะ เขาบอกว่าที่นี่ใหญ่แล้วก็สวยที่สุดในซิตี้ทัวร์วันนี้เลย ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าหินข้างล่างคืออันใหญ่ข้างบนเป็นอันเล็ก ข้างล่างคือเป็นออริจินอลตั้งแต่สร้างแต่แรก ข้างบนก็คือตรงที่เขา reconstruction ค่ะหรือว่าซ่อมแซมบูรณะนะคะ เขาบอกว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเหลือแค่ 50% เท่านั้น แล้วหินที่นี่ก็ใหญ่กว่ามาชูปิชูด้วย โดยเฉพาะฐานด้านล่าง Temple of the Sun ของชาวอินคาเนี่ยเขามีหลายที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเป็นป้อมด้วยนะคะ แล้วก็ที่โดนทำลายไปเหลือไม่เยอะเนี่ย เพราะว่าคนสเปนที่เขามาโคโลเนียลที่นี่ชาวคาทอลิกต่างๆเนี่ยเขาเมาหินไปสร้างโบสถ์ก็ค่อยๆเอาไปมันก็เลยเหลือไม่เยอะ If you like no hiking, you can just stay here making pictures. โอเค You like hiking? You wanna walk a little bit? This is the entrance, up and down, to make pictures. Go enjoy the place, make your pictures. Yeah. โอเค I think it's gonna rain. How long do we have Remember? โอเค I told you 4 o'clock. 4 o'clock at the car โอเคเขาให้เวลาเดินเล่นครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูหินก้อนที่ใหญ่ที่สุด 128 ตัน ใช้แรงงานคน 20,000 คน 22,000 คน ทุกคนเดี๋ยวดูนะว่าหินก้อนนี้มันใหญ่แค่ไหน ไม่รู้นี่คือเราเห็นแค่ด้านหน้านะแต่เราไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่อีกเนาะโอ้โหขนาดเธอยังดูเถิบนิดนึงเถิบขวานิดนึงโอเคEnglish มีเด็กๆมา come on say hi ตอนนี้เด็กๆมาขอถ่ายรูปกันใหญ่เลยอ่ะน้องมีไม้เซลฟี่ด้วยเว้ย Thank you บ๊ายบายตั้งตัวไม่ทันเลยเด็กๆแอคแท็ก เขาคงไม่ค่อยเห็น คนเอเชียห เน น้า อะ ตาแบบนี้หิวเหลืองเนาะ ไม้เซลฟี่แบบนู่นนี่นั้นแบบทักทายกันสุดยอด รู้สึกเป็นคนดังขึ้นมาเลยอ่ะ A few moments later. สต็อปนี้นะคะเขาให้มาเหมือนอารมณ์เวลาเราไปทัวร์จีนแล้วต้องมีร้านค้ารัฐบาลนะทุกคนนี่เป็นร้านค้าเอาปึก้านะคะอยู่ดีๆก็เหมือนต้องมาแวะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าใจแหละตาม policy ของทัวร์เขาเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันชุดขนอัลปาก้าเท่าไหร่อะเนี่ยแต่เขาก็ทำดูดีนะคะนุ่มมากเลย So this animal, this was โอกาสพิเศษแบบงานแต่งงานอะไรแบบนี้เราถึงจะใส่มันราคาไม่ถูกเลยนะคือมันตั้งแต่ตัวละ200โซเลสจนถึงเป็นพันอะเหมือนอารมณ์มาเมืองไทยแล้วซื้อกางเกงช้างนะแต่ของที่นี่ก็พรีเมียมกว่ามากอันนี้เสื้อตัว2,000เรา
ไม่อยากพูดอะไรแล้ว โอเคก็คือตรงนี้คือสถานที่เรียกว่าพุคาร่าเป็น lodging หรือเป็นที่พักเวลาที่คนที่เขาจะเดินไป Sacred Valley อย่างเงี้ยหรือว่าจาก Sacred Valley เดินมา Cusco อ่ะก็ต้องเดินผ่านตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นป้อมที่ตำรวจอ่ะใช้ตรวจด้วยเหมือนกันว่าคุณมีพาสปอร์ตหรือมีใบผ่านทางที่ถูกต้องไหม Hot drinks. Hot drinks Coffee, chocolate. I think she might need it The drink is free, and she has also empanadas, 5 each. Good empanadas. โอเคคือเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวเป็นเมฆอากาศที่นี่ค่อนข้างแปรปรวนเนาะเวลาเราเอาเสื้อผ้ามาครับก็ต้องเตรียมทุกรูปแบบตอนนี้เพชรเอา ทุกแบบแล้วนะ ตอนนี้เพชรใส่ทุกอย่างแล้วน้องฟลัฟฟี่อยู่ข้างในวินเบรกเกอร์ใส่อะไรอีกฮีทเทคเดินขึ้นไปดูข้างบนกันข้างบนน่าจะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงไปตามมาเดี๋ยวเดินไปดูว่าคุณเพชรอยู่ไหนจะเอ๋ตอนนี้เราจะมาลองช็อกโกแลตกับเอมปานาดาชีส let's go with chicken ชิคก็เลยดูกันนะนี่ถ้าอุ่นกว่านี้นะเราอยู่ที่โบราณสถานชื่อว่าตัมโบมาเช่นะครับหรือว่าเป็น Temple of the Water เป็นที่ที่เล็กที่สุดในวันนี้ที่เรามาทัวร์กันระดับความสูง 3,765 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลตอนนี้เราจะมาปั๊มมันนี้กันอันนี้เขาบอกว่าให้เดินขึ้นเดินลงประมาณ20นาทีมีน้องแกะอยู่ซ้ายมือแล้วก็ไม่รู้ข้างหน้ามีน้องอัปปากาอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็จะเป็นหินจากอินคาเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนละเทคนิคกันก็จะไม่ได้แบบเป็น the best เทคนิคเนาะแต่ว่าก็เป็นสไตล์เดียวกันเนี่ยถ้าเราลองดูไกลๆคือมาซ้อนกันแล้วให้มันมีช่องว่างน้อยๆอะไรอย่างนี้ไกลภาษามือกำลังทำงานอยู่อันนี้นะครับก็คือ Temple of the Water ซึ่งเสน่ห์ของมันหรือว่าความน่าสนใจอ่ะคือข้างหลังเราเนี่ยที่เป็นระบบชลประทานหรือระบบประปาของชาวอินคาเมื่อก่อนคือเราเห็นเขาไหลลงมาอย่างเงี้ยแต่ข้างบนถ้าเราเดินมองขึ้นไปเลยเป็นทางระบายน้ำที่มัน expose เนาะเพราะว่าชาวอินคาเขากลัวว่าถ้าถูกศัตรูหรือเอายาพิษมาวางเนี่ยก็คือเรียบร้อยเลยเขาก็เลยซ่อนมันไว้แล้วเราก็จะเห็นแค่นี้เพราะเป็นน้ำที่ให้กินได้ด้วยอันนี้ก็คือตั๋วที่ซื้อมาจากวันก่อนกาเซีย We just met the other day. I saw you smile from far away. อะไรนะ เป็นทริปที่มาถ่ายรูปกับหินเยอะที่สุด Said, how about we said instead? How much ไฟโซโอเควัน เปลือก เขาเอาเปลือกเขามาห่อ เฮ้ย What is this That is cheese. Oh cheese Yeah. โอ้ Wow and salt Yeah, that is salt. ลองชิมข้าวโพดกันเขามีชีสแล้วก็โรยเกลือมาให้ด้วยหนึบข้าวโพดเม็ดเขาใหญ่มากทุกคน The moment I saw you, I was waiting. Already in love before you came in. เรา Watched มาทัวร์ the อีกทัวร์หนึง way ชื่อว่า Sacred Valley หรือว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ไปมารัสกับมอเร่ด้วย ไปดูเสาไม้ด้วย แล้วก็เจอคุณลุงที่ตอนจองตัวอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันก็คือมาถึงปุ๊บจะไปไหนอ่ะก็ไปจองอยู่ที่ร้านทัวร์นั่นแหละ จริง แล้วเขาก็เอามาปูรวมกันน่าง่วงมากจ้าตอนนี้กาเซีย Amigos, aquí en Chile. เป็นไง ก็เข้มขึ้น เข้มขึ้น แรกตอนนี้ก็คือที่ชินเชโร่นะคะ เหมือนมา 1 ใน 14 ชุมชนที่ยังอนุรักษ์
การทอผ้าแหละจากเส้นใยขนอัลปาก้า จะบอกว่ามันเหมือนเวลาไปเที่ยวตามชุมชนที่เมืองไทยอ่ะเวลาไปตามภาคเหนือเชียงรายที่เพชรเคยไปคือแบบนี้เลยแล้วประเด็นคือลายผ้าเนี่ยมันเหมือนไทยขนาดนี้นี่นึกว่าอยู่เชียงใหม่ Already in love before you came in, washed away the tears from yesterday. นี่คือ ไม่นี่คือ import มาจากเมืองไท เมือย งไทยหรือไม่ก็ export ไปที่เมืองไทย เปรูกับเมืองไทยนี่มันเหมือนเพื่อนบ้านกันคนละซีกโลกเนาะกระเป๋างานเขาสวยแต่เธอดูอันนี้มันเหมือนย่ามเมืองไทยอ่ะคุยกับไกด์เรานะคะคือตั้งแต่มาเปรูเนี่ยเราเห็นน้องหมาเยอะมากริมถนนทุกที่แต่คือมันไม่ใช่เหมือนหมาจรเนี่ยมันดูเป็นหมาพันธุ์ดีๆเยอะมากโกลเด้นไซบีเรียนชิวาว่าชิสุเราก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยหมาพวกนี้ไม่มีเจ้าของหรอวะมันมีทุกที่คือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยว่าที่เนี่ยมันไม่มี animal control คนทิ้งหมาแล้วมันไม่มีคนมาจัดการเองก็ดูคล้ายเมืองไทยอีกแล้วเนอะ เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห golden retriever หรือหมาพันธุ์พวกนี้แพงมากตอนนี้คือเดินจิ้มเลย เดินลงไปที่ถนนเลยอยากเอาตัวไหนก็คือ พากลับบ้าน เอาได้เลยพากลับบ้านได้เลยมันเยอะมากจริงคนก็คือไม่กล้าเล่นแล้วเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าทำวัคซีนหรือเปล่าเปรูหรือเมืองไทยทำไมมันเหมือนกันอย่างนี้ เราอยู่ที่ชินชิโรสซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน ตอนที่สมัยชาวอินคาสู้รบกับสเปน สเปนที่เขามาล่าอาณานิคม คือถ้าเรามองว่ามาชูปิจูอ่ะคือเมืองหลวงใช่ปะโอเลแตนตัมโบก็คือเป็นเมืองที่ขยับออกมา เป็นเหมือน ชินชิโรส เมืองหน้าด่าน ชินชิโรสที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือขยับออกมาอีกตอนนั้นที่เขารบกันเนี่ยพอชาวอินคาพ่ายแพ้แต่ตรงนี้ไกด์บอกว่าเขาก็เลยรีทรีตหรือถอยกลับไปที่โอเลแตนตัมโบแล้วหลังจากนั้นก็คือเข้าป่าแหละจะแบ่งเป็น3เซกชันมีโซนโมเดิร์นโคโลเนียลก็คือหลังจากที่เขายึดได้แล้วแล้วก็สเปนเข้ามาแล้วใช่แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เป็นอินคาซิตี้แต่โซนที่3เมื่อกี้เราฟังไม่ทันว่ามันคือโซนอะไรนี่เราเดินมาถึงโคโลเนียลเซกชันแล้วก็ความแบบเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยเห็นได้ชัดว่าโคโลเนียลมันจะมีความประตูโค้งๆใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นอินคามันจะเป็นประตูสี่เหลี่ยมข้างหมูถูกต้องสเปนมาถึงเนาะมีการเผยแผ่อาณานิคมเข้ามาชีวิตของคนพื้นเมืองก็เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งตัวการใช้ชีวิตเหมือนตามที่บอกเลยว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาเข้ามาเพื่อทำให้คนที่นี่มีชีวิตที่ดีขึ้นจะเห็นได้ว่าเหมือนที่เราไปคอริคันชาหรือหลายๆที่มาเนี่ยฐานต่างๆของโบสถ์หรือสิ่งก่อสร้างที่เขาสร้างเนี่ยมันก็คือเป็นอารยธรรมเหมือนเป็นตึกของชาวอินคาสิ่งก่อสร้างของเขามาก่อนที่เห็นตรงนั้นคือชัดเจนเลยที่มันเป็นหินที่ยังต่อกันแบบนั้นอะเหมือนทุกที่ที่เราไปอะแต่ด้านบนมันก็คือมีความแบบเวสเทิร์นมากตามที่ต่างบอกว่าทั้งประตูโค้งหลังคาที่เป็นกระเบื้องแบบนี้เนาะมันไม่มีที่ให้สร้างแล้วสร้างทับแม่นเลยก่อสร้างของชาวอินคาเนอะเหมือนเดิมเลยหินต่อหินได้อย่างเรียบเนียนไม่มีอะไรมาแทรกระหว่างกันชอบมาอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ฟังประวัติศาสตร์เขาอ๋อไกลอยู่นู่นละไกลอยู่ก็คือเขาก็เล่าถึงว่าในศตวรรษที่15เนี่ยก็มีกษัตริย์อยู่2องค์ที่มีความสำคัญมากนะองค์หนึ่งก็คือปาชาคูตีที่เขาสร้างมาชูปิชูแต่เขาก็พูดถึงอีก1คนที่มีความสำคัญไม่แพ้กันชื่อจิปังปูจังกีชื่อมันยากมากเขาเป็น general ของพาชากุตี้มาก่อนพาชากุตี้สร้างมาชูปิจูแต่ว่าคิงคนถัดไปเนี่ย expand ทำให้อาณาจักรของอินคามันรุ่งเรืองขึ้นมันขยายกว้างขึ้นแล้วเมืองที่เราอยู่ตรงเนี้ยชินชิโรสก็สำคัญเพราะว่ากษัตริย์องค์ที่10เกิดที่นี่เสร็จแล้วตอนจบอะมันเศร้ามากเลยตอนจบเพราะว่าเขาก็ถูกภรรยาเขาฆ่าเพราะว่าเหมือนกษัตริย์เขาก็จะต้องเลือกองค์รัชทายาทคนต่อไปเนาะเขาได้เลือกน้องชายแทนลูกชายมาเหสีก็เลยไม่ยอมฆ่าแมงปักแต่น้องชายก็ได้ขึ้นครองราชย์เนอะแล้วก็ฆ่าล้าง7ชั่วโคตรไปเลยไกด์เขาก็เล่านะคะว่าอาชีพหลักของชาวอินคาก็คือทำเกษตรกรรมเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนฉะนั้นพื้นที่การเพาะปลูกเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากแล้วก็ตรงบริเวณเนี่ยชินเชโร่อ่ะมันอยู่ค่อนข้างสูงเนอะ 3,800 เมตรจากระดับน้ำทะเลเขาก็ลองปลูกหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือคีนัวพืชพันธุ์ต่างๆ
มันก็ไม่ได้ดีเท่ามันฝรั่งฉะนั้นเขาบอกว่ามันฝรั่งเนี่ยขึ้นตรงนี้ดีมากก็เลยเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของชาวอินคาค่ะกำลังจะไปเมืองเกลือนะจะเกิดอะไรขึ้นจ้า ตังค์หมดเงินโซเลสหมดก็คือเราไปซื้อยากันยุง คือตอนเนี้ยแล้วwe ran out of money only have 10 Okay thank you so much ก็เสียเอาเงินไปซื้อยากันยุงแล้วยังไม่เตรียมตัวซื้อข้าวโพดกับน้ำมากินกันดิตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองเกลือกันเนาะที่มาราเซาท์ไวน์ ความน่าสนใจของเหมืองเกลือที่นี่ก็คือมันอยู่ในหุบเขาแล้วก็ไม่ได้เป็นน้ำทะเลเลยว่าเราอยู่ที่ระดับความสูงจาก1,800โดยประมาณนี่เขาบอกว่าเกลือเนี่ยมันมาจากใต้ดินเลยเพราะว่าเมื่อก่อนบริเวณเนี้ยเป็นทะเลมาก่อนเมื่อหลายล้านปีเราก็เลยเอาขึ้นมาจากข้างล่างเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชั้นบนเลเยอร์บนเนี่ยเป็นสีแดงๆก่อนเพราะว่าดินข้างๆเราเนี่ยก็คือเป็นสีแดงหมดเลยเราเก็บชั้นบนไปปุ๊บชั้นถัดไปก็จะกลายเป็นสีชมพูเป็นพิงค์แล้วอันสุดท้ายก็คือเป็น flower หรือเป็นดอกเกลือที่เอาไปทำเป็นแอปพลิเคชันใช่จริงๆก็เหมือนการทำนาเกลือที่ไทยนะคล้ายๆการไปดูในคลิปเพชรบุรีได้นะคะที่เพชรไปเที่ยวนาเกลือมาที่ไทยสีสวยกว่าด้วยนะคือเขาก็บอกว่าเราก็ต้องเหมือนพักไว้ตั้งแต่สีมันน้ำตาลจนมันเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะถึงจะแบบ ready ที่จะเก็บเกี่ยวได้ที่ออกมาใช่ไหมแล้วเขาก็คือค่อยมาตากตรงนี้ใช่ปะใช่ เมื่อกี้เราถามเขาว่างั้นมันก็เหมือนทะเลเกลืออูยูนี่หรือเปล่าใช่ไหมเพราะอูยูนี่ที่เดี๋ยวเราจะไปต่อเขาบอกว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนเพราะที่เนี้ยเกลือมันขุดมาจากใต้ดินใช่ก็สวยดีนะก็โอเคอ่ะมันคือสีเนื้อขาวๆที่ลายล้อมไปด้วยสีดินแดงๆนี่ก็คือดอกเกลือเนอะที่เขาบอกมาทำเป็นยาโซเมดิซีนมีหลายสีเลยอ่ะข้าวโพดแล้วก็ชิปกล้วยหรอไม่รู้แต่ว่าเขาใส่พริกไทยกับเกลือมาให้ด้วยเหรอพริกไทยน่าจะพริกไทยอย่างเดียว A few moments later ตอนนี้อยู่ที่มอเร่แล้วนะคะก็คือที่ทดลองปลูกพืชของชาวอินคาจากที่อ่านมานะแต่เดี๋ยวรอไกด์ตัวจริงเล่าอีกทีเขาบอกว่าตอนนี้ให้ไปถ่ายรูปที่วิวพอยต์ก่อนแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับเพจก็คือที่เนี่ยมันมีอีกร้านหนึ่งของเชฟเฟอร์ฮิลิโอที่เราไปกินที่เซ็นทรัลมาชื่อมิลเขาจะเป็นเหมือนแลบในการทดลองการทำอาหารต่างๆแล้วก็เรื่องของติโอโบมาหรือว่าตระกูลของคาคาโอทุกคนอยู่ตรงนี้แต่เราไม่ได้ไปกินนะเราอยากไปมากเลยอันเนี้ยถ้ามีโอกาสอินคาเทรลมาถึงนี่แล้วกันนะครับอันนี้จริงๆมันก็เหมือนแบบโครงการหลวงของบ้านเราเนาะที่มีการทดลองพืชพันธุ์หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์แต่ลองนึกย้อนกลับไปสมัยปี 1,500 กว่าสิว่าเขาคิดเรื่องพวกนี้กันแล้วอะแล้วเขาก็มีการจัดระเบียบเป็นชั้นๆคือมันดูมีความโมเดิร์นเนาะมีความมินิมอลมากอันนี้ก็คือเป็น experimental แบบฟิลที่เขาเอาไว้ทดลองพืชพันธุ์หลากหลายชนิดโดยที่เขาแบ่งเป็นชั้นๆเพราะแต่ละชั้นเนี่ยอุณหภูมิก็จะไม่เหมือนกัน humidity ก็จะไม่เหมือนกันเพื่อที่จะดูว่าพันธุ์ไหนสมมติข้าวโพดมีหลายพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์ไหนโตดีในอุณหภูมิไหนความสูงเท่าไหร่เขาจะได้กระจายไปว่าโอเคชาวอินคาที่อยู่โซนไหนควรจะปลูกอะไรเงี้ยอะไรปลูกได้ดีที่สุดแล้วก็ให้ผลผลิตทางการเกษตรได้ดีที่สุดมันสุดยอดนะสมัยนั้นจริงไปกลับขึ้นรถทัวร์กันอยากไปฟู้ดแลบของเวอร์ฮิลิโอตรงนั้นเหมือนมาถึงแล้วห่างแค่เอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลเพราะเราจองจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่เพชรจะกลับมากินต่อจากเซ็นทรัลค่ะชื่อ MIL MIL อันนี้เขาเรียกคือรถเร็ว Thinking about what we've been through
เราอยู่ที่เมืองโอลาไตตัมบูแล้วก็ Aqui estamos. สถานโบราณสถานด้วย ก็คือชื่อนี้เลย ชื่อนี้เลย มันคือเมืองที่มาขึ้นรถไฟไปมาชูปิชูนะคะ กลับมาอีกครั้งอู้แดดดีมากตอนนี้ ชื่อเมืองเนี่ยเมื่อก่อนชื่อว่าควายาตาบุนี่เป็นโอเลลาเตตาโบ เป็นเมืองที่มีความสำคัญสำหรับอาณาจักรอินคาในสมัยนู้น โดยใช้เป็นเช็คพอยต์หรือเป็นคอนโทรลพอยต์ที่คนเดินทางเนี่ยต้องเดินทางผ่านตรงนี้ค้าขายตรงนี้ด้วยแล้วก็อาจจะมีการเก็บตัวผ่านช่องทางนี้สร้างในศตวรรษที่ 700 คือเก่าที่สุดเลยตั้งแต่เราไปมา แล้วตรงนี้ก็คือ original structure นะครับสไตล์เหมือนเราไปดูมาชูปิจูเนาะแต่จะเป็นหินไซส์เล็กกว่า ใช่อาจจะไม่ได้เนียน เพ เท่า ราะว่านี่คือเป็นแบบรากฐานก่อนที่จะ มีมาชูปิชู เอาก้อนใหญ่จากมาอีกตรงนี้แบ่งเป็น3 section ใช่ไหมพาร์ทที่เรายืนอยู่คือพาร์ทที่สำคัญที่สุดที่ไม่ได้อยู่ใน3 section นั้นก็คือ temple นะครับแล้วก็สร้างไม่เสร็จเพราะว่ากษัตริย์ตอนนั้นกับเจ้าชายเสียชีวิตทั้งคู่แล้วก็เลยเหลือแค่พี่น้องที่ต้องไฟท์กันว่าใครจะขึ้นครองราชย์ต่อสุดท้ายเมืองนี้ก็พังลงด้วยฝีมือของชาวอินคาเองเพราะว่าเปนบุกมาใช่ไหมเขาก็สู้รบกันตรงนี้พออาวุธเริ่มหมดเขาก็เลยใช้หินข้างบนเนี่ยที่สร้างเนี่ยโยนลงไปถ้าเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยก็ยังพอมีภาพหินที่แบบว่ามันดูไม่ได้เป็นพาร์ทของอะไรอ่ะแต่ว่ามันคือหินที่ถูกปาลงไปก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่าเป็น Pinkish Rock ที่ถูก move ข้ามมาจากอีกข้างหนึ่งของหุบเขาขนย้ายข้ามเข้ามาแล้วเอามาทำเป็นวัดตรงนี้ก็อย่างที่เราดูมาหลาย ๆ ที่เนาะคือพอเป็นโซนศาสนาเป็นโซนเทมโปของเขาเนี่ยหินก็จะเป็นก้อนใหญ่ขึ้นงานก็จะละเอียดขึ้นคือพาร์ทสุดท้ายของสิ่งที่เขาเรียกว่า Sacred Valley หรือว่าหุบเขาศักดิ์สิทธิ์เนาะยาว170 กว่ากิโลเริ่มตั้งแต่เมืองเมื่อเช้าที่เราไปเลยแล้วก็ค่อย ๆ ไล่มาเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นระหว่างหุบเขาเนี่ยก็คือมีทั้งสร้างวัดสร้างการทดลองโมเรสใช่ไหมแล้วก็มีหมู่บ้านชุมชนระหว่างทางมาตลอดเลยเป็นเส้นทางเหมือนที่เขาทำมาหากินแหละอารมณ์คล้ายๆเส้นทางสายใหม่ก็ได้เนอะถ้าเข้าใจง่ายๆแล้วก็อันนี้คือ stronghold สุดท้ายก่อนที่จะถูกตีแตกโดยชาวสเปนนะครับแล้วก็ทีนี้ก็คือหนีเข้าป่ากันหมดแล้วกันในป่าก็จะมีเมืองเล็กๆอีกหลายเมืองที่เขาแอบเข้าไปอยู่กันทำไมวันปีใหม่ถึงเป็นวันที่ 21 มิถุนาเพราะว่าเขาที่มันอยู่ตรงข้ามที่เมื่อกี้แบ่งเป็น3เซกเตอร์มองไม่ได้มันจะเหมือนมีหน้าคนมันจะเป็นเหมือนพอซันไรส์ขึ้นมาแล้วแสงแดดมันจะพาดผ่านหน้าคนแล้วมากระทบตรงบริเวณที่เป็นเทมเพลตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้พอดีเขาก็เลยนับว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวอินคานี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะก็คือเป็นเหมือนที่เขาใช้ชำระล้างร่างกายเนาะนี่ค่ะเขาใช้อาบน้ำนะคะแต่เมื่อกี้มีคนมากรองน้ำไปทิ้งด้วยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตาน้ำเป็นทางน้ำของชาวอินคาที่เราก็ไม่รู้ว่าตาน้ำอยู่ที่ไหนอีกเช่นเดิมคือคุณลุงถามว่าทำไมต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้แบบคือถ้าเป็นคนปกติคืออย่างเขาว่า common sense อะอยู่ข้างล่างก็ดีแล้วบ้าเดินขึ้นเดินลงเรื่อยๆทำไมมันน่าจะมีเหตุผลเพราะว่า1คือน้ำอะที่เหมือนมาจากเทือกเขาแอนดีสอยู่ข้างบนมันค่อนข้างเพียวกว่าใสสะอาดกว่าละกันเนอะแล้วก็คือบริเวณเนี้ยฝนตก6 เดือนต่อปีฉะนั้นคือพอมันเป็นเหมือนเขาอย่างเงี้ยลงไปอะน้ำมันก็จะไหลลงไปข้างล่างเกิดน้ำท่วมเหมือนที่ไทยไงเขาไม่ได้อยากเจอน้ำท่วมเขาเลยขึ้นมาสร้างข้างบนมีอันที่3ด้วยอยู่ใกล้กอดมากขึ้นใช่เพราะกอดของชาวอินคาคือพระอาทิตย์คือเขาก็บอกว่า everything is important ใช่ไหมแต่พอสิ่งทุกอย่างมันคือการบาลานซ์ตรงเนี้ยเหมือนที่มอเร่นั่นแหละที่เราไปดูกันมาแต่ตรงนี้สำหรับคนเหมือนชนชั้นกลางเขาใช้เมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าเรารู้ได้ยังไงว่าตรงเนี้ยเขาใช้ในการทดลองมาก่อนเขาบอกว่ามันเหมือนมีหลักฐานมีพวกเกสรของพืชต่างๆอยู่บริเวณนี้แล้วก็พอคนสเปนเขาเข้ามายึดแล้วเขาก็ใช้มันต่อเลยด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันมีการบันทึกไว้เมื่อกี้เหมือนที่ฉันคิดไว้ว่าแบบมันก็คงต้องมีการบันทึกป่ะหรือว่ามันเหมือนมีเศษซากหรืออะไรหลงเหลือของแบบพืชพันธุ์นานาชนิด
probar la comida tailandesa. Whereabouts in Thailand? Yeah. Oh no. Is it? He want to try Thai food. Oh, Delicious, delicious. my son knows how to speak, and he's given me the Duolingo. So I've been studying. I should know 400 words, but I mix up like crazy. I understand some word that's similar to English. I think Thai is complicated in terms of sound. Your alphabet is how many? For Thai, Yes, 44. 44. 44 alphabet, 32 vowels, Ah, 5 okay. sounds. 32 vowels. Yes. Oh my God. That's a lot. ตอนนี้ไกด์ต่างคือหูดับแล้วไม่เอาอะไรแล้ว ไม่ก็ตรงนี้มันก็แบบเขาบอกว่ามันศตวรรษที่ 5 เลยนะ ใช่ สร้างขึ้นตอนศตวรรษที่ 5 คือเคยเป็นเมืองหลวงของ Sacred Valley มาก่อน ใช่ก็คือก่อนโอรันไต โอรันไตตัมโบ อันนั้นคือ ตัมโบ อันนั้นคือศตวรรษที่ 7 อันนี้คือศตวรรษที่ ใช่แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ได้มีวัดอะไรขนาดนั้ 5 น หลักๆก็คือเหมือนที่ไว้ปลูกกับทดลองการปลูกพืชมากกว่า ใช่ เป็นนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะ แต่เราว่าตรงเนี้ยจากมุมที่ตะกี้เรายืนอะ อืม คือมันเห็นไปในเมืองเลยนะ เห็นไหม ใช่ ว่าใครมาทางไหนใครไปทางไหน ใช่ อะไรเงี้ยดูเป็นจุดยุทธศาสตร์เหมือนกัน เหมือนเขาคิดมาแล้วว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมต้องมาสร้างเมืองหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ อืม เจ๋งเวอร์คือเรารู้สึกว่าพอเราไปเหมือนซิตี้ทัวร์มาชูปิชูแล้วก็มา Sacred Valley เนี่ยอันเนี้ยมันก็เหมือนครบองค์เลยเนอะว่าเราได้เห็นภาพรวมของอาณาจักรอินคา อืม อาจจะไม่ได้ลงลึกมากแต่ก็คือเข้าใจภาพรวมอย่างคร่าวๆ สนุกอะ บอกได้ว่ามาครบ 3 จุดนี้แล้วเนี่ยอยากกลับไปอ่านมากขึ้น ใช่ ว่า อยากให้เราไปศึกษามากขึ้นว่าเพราะเหตุ อิน ใด คามายังไง ทำ มันสร้างขึ้นมายังไงเอาหินก้อนใหญ่ๆเหล่านี้ขึ้นมายังไง ใช่ อะไรเงี้ยแล้ว ส ก็ นุกมาก เจียมันยังไงให้มันได้มุมต่างๆอย่างเงี้ยเนาะ เจอกันค่ะ YouTube Disney Plus Netflix ใช่ เดี๋ยวถ้าเราเจออะไร นี้ ดีๆ เอามาแปะลิงก์ให้ไหม ใช่ แบบละเอียดมากขึ้น ได้เลย เดี๋ยวเราจะทำเป็นโพสต์ใน Facebook ให้ รู้สึกเหมือนกำลังคาร์ดิโออยู่ดูฮาร์ด ค่าเรทเท่าไหร่วันนี้ เรามาที่ตลาดนี้เพื่อที่จะมาดู 102 โชลิตาสผู้หญิงโบลิเวียที่เขาจะท้วมๆหน่อยแล้วใส่ชุดป่องๆ definition ของความสวยที่นี่คือต้องท้วมหน่อย แล้วก็ส่วนที่เซ็กซี่ที่สุดก็คือต้นขา It's called salteña. ซาเต้นยา Salteña. หอมไม่ผักอ่ะอร่อย ดูพริกมันเท่านี้น่ะ โอ้ยผักมากแล้วโดนลมเข้ามาในปากตอนนี้แสบว่าเราปวดหัวหนักมากทุกคน เราว่ามันเป็นตอนที่เราไปขึ้นเคเบิลคาร์ใช่แล้ว About 4 or 5 of them came in Chiang Mai. We met 2 or 3 of them that she had thought. About 4 or 5 of them came in Chiang Mai. We met 2 or 3 of them that she had thought.